แบ็คกราวด์รายการเนี้ยหาข้อมูลมาจากใครทำกินถ้างั้นเต็มตัวเละทั้งรายการเธอเจ้าชู้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีแฟนอ่ะเราจะห้ามใจตัวเองได้หรอเชื่อไหมแต่ละวันหนูอยากมีเพศสัมพันธ์กับคนเป็นร้อยอ่ะมาเล่นติ๊กต็อกอ่ะถ้าสมมติมีแฟนแล้วแฟนแบบจะชวนหนูไปแบบเล่นกีฬาอย่างเงี้ยโกรธนะแบบทำไมชวนกูไปนี่ไม่ได้อะไรมันเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้แบบยูดีอยากทำงานวะแล้วก็พาตัวเองมาถึงแบบบ้าน50 ล้านคือวันนี้บอกทุกคนสวัสดีทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะคือต้องมีคอนเทนต์นิดนึงเพราะว่าเรากำลังจะไปหาเจ้าแม่คอนเทนต์คุณเอแคลร์นี่ไม่เธอตะกี้เราสวยอะเราได้อยู่นะอย่างนี้กล้องรับความสวยของเราแสงรับความสวยของเราผิวรับความสวยของแดดนี่รับกันไปรับกันมาเขาเรียกว่าผิวอะไรเขาเรียกว่าผิวอะไรผิวโกลว์นอกจากโกลแล้วลองจับดูสินุ่มลื่นเลยเอาจริงเราใส่สไตล์เสื้อกล้ามเสื้อออกงานมันเป็นแบบนี้ฉันว่า23 วันคือมีแค่7 วันที่เองตัวไม่โป๊นี่อาจจะไม่เหมือนจะพูดเล่นแต่มีสิทธินะไม่แต่จะบอกว่าพอมันต้องโชว์ผิวใช่ไหมหลังจากที่ก้อยโดนตี้ด่ามาช่วยชีวิตนะคะว่าเมืองคนไม่ดูแลผิวก้อยก็เลยทำการดูแลผิวแล้วจะบอกว่าผิวดิฉันน่ะชุ่มชื้นขึ้นเยอะโอ้ยนุ่มลื่นแล้วยังโกลอีกด้วยเพราะอะไรบอกไปค่ะว่าเขาใช้อะไรคือตอนแรกอ่ะมันก็จะมีเรื่องของสครับมีออยล์มีครีมใช่ไหมแต่เจออย่างหนึ่งตัวใหม่คือเป็นครีมอาบน้ำที่เป็นเซรั่มไปเลยพออาบน้ำปุ๊บมันมีเซรั่มไปเลยมันคือเลิศเธอรู้ไหมว่าตัวไหนครีมอาบน้ำแครอทเซรั่มวิตามินถูกต้องก็คือเป็นแบบสูตรเซรั่มซึ่งข้อดีคืออะไรรู้ป่ะมันบำรุงตั้งแต่รูขุมขนเพราะว่าตอนที่เราอาบน้ำรูขุมขนมันเปิดรู้ป่ะฉันจริงๆฉันใช้มาสักพักแล้วฉันชอบเพราะว่ามันทำให้ผิวโกลว์ฉันเลยแนะนำเธอฉันใช้ตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เป็นสบู่ก้อนสีเขียวเฮ้ยทำแฟนพันธุ์แท้เลยทำเป็นเซรั่มแล้วอ่ะอันนี้ก็คือเขาพัฒนาสูตรขึ้นเรื่อยๆให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้จริงๆอ่ะเขามีหลายกลิ่นแต่ว่ากลิ่นที่ใช้แบบช่วงนี้เลยอะค่ะเป็นกลิ่นนี้ค่ะเชอร์รี่โกลเขาเป็นกลิ่นใหม่นะคะซึ่งให้ความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นหอมแบบผู้ดีกลิ่นดีสัมผัสดีกลิ่นมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเชอร์รี่ออนท็อปเหมือนเธอแบบกินไอติมหรือไม่ก็ไปแบบกินค็อกเทลมีกลิ่นแนะนำได้ป่ะเพียวนี้ออร่ากลิ่นนี้มันจะมีความแบบดอกไม้หน่อยสดชื่นดอกไม้มันจะมีความแบบหอมหวานป่ะแต่อันนี้ฉันก็ชอบนะแต่ว่ากลิ่นอ่ะคือมี7 กลิ่นเราต้องซื้อที่ไหนอ่ะ2 สูตรที่เราพูดถึงคือเชอร์รี่โกลกับคิโอนี่ออร่าเนี่ยซื้อได้ที่โลตัสแล้วก็บิ๊กซีแล้วก็ร้านค่ะชั้นนำทั่วไปเพราะฉะนั้นเธออยากได้เธอไปซื้อเองค่ะหาซื้อง่ายมากอันนี้ของฉันทุกคนไปซื้อเลยเมลอนเลยกำลังเมาฉ่ำกับคุณเอแคร์สวัสดีค่ะบุกบ้านคุณเอแคร์คุณเริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเท่านั้นแต่จะมาเมาจริงจะมาเมาความรักนะใช่หน่อยมากรายการความรักรายการนี้ทำไมหน่อยมากทำไมหน่อยไม่มีแฟนตอนนี้โสดแต่เคยมี1 คนเอางี้ต้องถามก่อนว่าแบ็คกราวด์รายการเนี้ยหาข้อมูลมาจากใครทำกินถ้างั้นเต็มตัวเละทั้งรายการอีเฮียที่ชอบให้ข้อมูลมั่วเอามั่วเหรอคือเขาจะมั่วหมดเลยบางทีหนูไปรายการอย่างเงี้ยพิธีกรทำหน้าจริงจังใส่หนูนะเอแคร์ลองเล่าสิที่เขาเจอกระสือเจอตอนไหนอะกระดาษโทษนะคะเอาข้อมูลมาจากใครอีพับถ้าเป็นอีพับคือจะเละหมดเลยไม่แป๊บนึงแล้วคือแล้วคุณทำกินเขาทำไมอะเขาอย่างงี้เขาชอบกลัวเพื่อนไม่มีคอนเทนต์ก็เลยโยนมาก่อนชอบให้คอนเทนต์เพื่อนอย่างเช่นเขาบอกว่าคุณอะเป็นคนที่อยากมีแฟนแต่ว่าแต่ไม่ชอบมีความรักอย่างนี้จริงไหมทุกคนในโลกชอบมีความรักใช่แล้วพับกินมั่วละ1ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีท็อปิกให้เราแบบว่าดูมีการกระตุกดูมีการพลิกเรื่องจริงเราไม่ใช่แต่วันนี้เราลองดูกันว่าสคริปต์มันจะเป็นยังไงนะคะฉันอยากรู้ว่าถ้ามีคนเข้ามาจีบตอนนี้แล้วเธอเปิดใจปะหนูเป็นคนเปิดใจตลอดแต่ว่าจริงๆอีพัมกินก็มีถูกครึ่งนึงเมื่อกี้ยังไงแค่เรารู้สึกว่าเราอะอยากมีความรักอยู่แล้วเพราะว่ามันได้คอนเทนต์เก๋ๆเวลามันมีแฟนถูกไหมได้คู่แฟนเลยแต่ว่าหนูมันนั่งวิเคราะห์กับตัวเองหนูเป็นมนุษย์ที่แย่มากหมายถึงว่าหนูเลิกติ๊กต็อกเนี้ยหล่อมากสมมติหล่อมากคลิปต่อไปปุ๊บนี่ก็หล่อคือหล่อหมดชอบหมดรักหมดนี่คือหลายใจหนูไหมเธอเจ้าชู้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีแฟนอ่ะเราจะห้ามใจตัวเองได้หรอเชื่อไหมแต่ละวันหนูอยากมีเพศสัมพันธ์กับคนเป็นร้อยอ่ะมาเล่นติ๊กต็อกอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราโสดแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันไม่ผูกมัดซึ่งจริงๆเรามีสเปคตายตัวไหมว่าแบบเราชอบจริงๆเราชอบเอเชียมากกว่าหรือว่าฝรั่งมากกว่าอะไรได้หมดเลยใครเดินผ่านกันรับได้หมดเลยใครก็เผาไม่อะไรวะหนูต้องการผ่านหนู
มีความต้องการเอางี้ฉันอยากรู้แล้วมีความต้องการเป็นคนซื้อไหม เคยแล้วมันไม่สำเร็จมันหมายถึงว่ามันแบบเราเป็นเจ้านายเหรอ มันทำยังไงอ่ะมันทำไม่เป็นแสดงว่าต้องมี แล้ว Tinder ได้ไหมสมุดแอปได้ปะ Tinder ไหม แมทนี้ได้ปะ Tinder โดนบอกมา 4 ปีเพราะหาว่าหนูค้าบริการทางเพศรูปโป๊ก่อน เธอก็เปลี่ยนโปรไฟล์สิวะ แต่รูปได้ไหม ไม่โป๊เลยแม้คนอ้วนอ่ะ ยังไงมันก็ดูโป๊ เขาก็เลยบล็อกเรา ก็เลยบล็อกเรา ก็เลยไม่เล่นละ ไม่เล่น อ้าวแล้วทุกวันนี้สมมติว่าเราจะเจอคนรักเนี่ยคิดว่าสถานที่ไหนเราจะได้เจอมากที่สุดผับไหมหรือไม่ เลิกเที่ยวกลางคืนมานานแล้วด้วยไง อ๋อไม่เที่ยวกลางคืนด้วย ถ้าสมัยก่อนน่าจะเป็นผับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะแม่ ก็จะเป็นการถ่ายงานเนี่ยแหละ ตาม ก็ ที่ จะเป็น ทำงาน พวกตากล้องอะไรพวกนี้แหละ จะไปเจอใครวันๆเด็กฝึกงานหนูไปกระเทยเป็นชะนีหมด ก็ไม่เจอใครแล้ววันๆจะแต่ตากล้องที่เป็นชายล้วนอ่ะ แต่นี้อยากรู้คือฉันน่ะเคยเจอเขาอีกทีที่เวิร์กพอยต์กูอ่านหนังสือทีนี้ไอ้ใครนั่งอยู่ข้างกูได้ยินหมดเลยมันเมาส์อะไรมากกู แสดงว่าทุกคนรับเอาไว้อีก้อยเนี่ยเวลาเมื่อไหร่มันอ่านหนังสือเนี่ยหูมันเปิดอยู่ค่ะ คือพี่จำได้คำพูดคำหนึ่งของไอ้แคร์พูดประมาณว่าหรอมีเวลาไหนที่เราควรไม่ทำงานด้วยหรอแสดงว่าเธอเป็นคนชอบทำงานมากเลยปะ เอางี้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนชอบทำงานหรือเปล่าแต่แค่มีความรู้สึกว่าหยุดไปทำอะไรอ่ะ คำนี้แหละเหมือนพูดเรื่องหยุดนี่แหละแล้วแอมแค่บอกหยุดทำไม ก็อย่างนี้ถ้าแม่อยู่กับแม่ไปไหนกันชะนีมันมีไปคาเฟ่พาหมาไปห้างหรือมันมีแต่หนึ่งไม่เลี้ยงสัตว์แล้ว2คือไม่มีแอคทิวิตี้หนังเป็นคนไม่ดูหนังไม่ดูซีรีส์ แล้วเบนอยากดูธรรมชาติอะไรอย่างงี้ได้ไหม อุ้ยร้อนไปค่ะธรรมชาติไปทำเฮียอะไรร้อน ไม่ชอบทะเลไม่ชอบภูเขาก็ไม่ชอบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไปได้ แต่เราก็ต้องเที่ยวแบบหยุดยาวไง หยุดยาวก็ไม่หยุดรู้ไหมไปญี่ปุ่นผมได้กลับมา7 EP แต่ไปแค่3 วันไป เป็น ปะ EP 3 วัน ก็เราจะไปอินเดีย เคยไปอินเดียไหมยัง ไม่เข้าร่วม เลือกค่ะ ไม่ได้ทาง แต่อยากไปแต่ว่าไม่เข้าร่วมอ่ะ อย่างบอกว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไร ถ้าสมมติว่ามีแฟนอะคิดว่ากิจกรรมที่เราจะทำกับแฟนคือ คือจินตนาการไม่ออกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าแฟนเรามันเป็นคาแรคเตอร์ไหน แต่ว่าจริงๆหนูเป็นคนชอบคนเรียบร้อยคนนิ่งๆว่ะก็พากันไม่ทำอะไรแล้วพากันนอนพากันอะไรไปเลยอย่างนั้นไปเลย ถ้าสมมติมีแฟนแล้วแฟนแบบจะชวนหนูไปแบบเล่นกีฬาอย่างเงี้ยโกรธนะ แบบทำไมชวนกูไป นี่ไม่ได้ มันเหนื่อยทำไมไม่หาแบบพาไปนั่งเล่นไปน ดู อน หนังได้ไหม มันจิตจะหลุดมันแบบเฮ้ย2 ชั่วโมงอ่ะต้องอยู่ตรงนั้นน่ะเคยไปดูหนังกับอีพัมกินรู้ไหมหนูกินไส้กรอกกันเกือบลงหนังนึงอ่ะอีพัมเดินขึ้นเดินลงแล้วถือมาเป็นถาดปกติก็ถือมาอย่างนี้อีพัมถือมาเป็นถาด 2 คน กินกัน2 คนไส้กรอกทุกรสชาติอย่างละ10ทีนี้ปุ๊บเรามาทำงานปุ๊บแล้วก็นั่งกลายเป็นว่าดูหนังเนี้ยเราก็นั่งจ้องว่าเฮ้ยเขาจัดแสงยังไงอ่ะ เอาไปทางนั้นซะแล้ว ไปอย่างนั้นไปนั่งดูนั่งอะไร เขาก็ดูเป็นคนแข็งแกร่งเหมือนกันนะ หรอ ถ้ามีแฟนแล้วเธอตะมูตะหมีปะ ก็เป็นคนตะมุตะมินะ มีเสียง2เสียง3มีไหม แต่เขาบอกว่าเธอมีเลดแฟลกอันนี้แบบได้ข้อมูลมาเขาบอกเลดแฟลกเธอไม่ชอบคนเสลอ อะไรที่เท่ากับสลือ เชื่อไหมยังไม่รู้ว่าไปชอบคนเสลออีเหี้ยพันเมื่อกี้ตาแป๋วมากเลยอ่ะกูไม่ชอบตอนไหนวะ ใช่เพราะว่าได้แค่แบบหลอกหนูไม่ชอบคนแบบนี้ แต่ฉันว่าจะมาจากการ observe อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่มันสังเกตหนูหรือเปล่าหรือหนูไม่ชอบคนที่พฤติกรรมแบบแปลกๆพูดอะไรผิดจังหวะพยายามจะเข้ากล้องให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยชอบคนธรรมชาติเบาๆง่าย ๆ เลย น่ารักใจร้าย คือรู้สึกว่าหนูหนักแล้วอะต้องการคนที่ธรรมชาติเบาๆอะ อย่าติดเก๊กมาก ใช่ไม่ต้องเก๊กไอ้ สมมติในฮิวหวีใครที่พูดเพราะที่สุด พี่เอิร์กเลือดกูบี จริง อันนี้คือตำนาน เราลงมาจากพี่เอิร์ก พี่ตูน อ๋อพี่ตูน พี่ตูนนะจริงๆชีวิตจริงนางจะเป็นคนเงียบ ใครคือคนที่ภาพลักษณ์ข้างหน้ากล้องกับตัวจริงต่างกันเยอะที่สุดในพี่หวีสำหรับไอ้แค่ ๆทุกคนน่ะด้วยความที่เราถ่ายงานกันมาเกือบ7 ปีแล้วแม่ ดังนั้นน่ะมันจะเริ่มหลุดความเป็นตัวเองมากคือทุกวันนี้ถ้าใครเห็นเราพวกเราในเวอร์ชันเนี้ยคือจริงที่สุดแล้วหมายถึงว่ายุคหลังๆเนี่ยคอนเทนต์พวกหนูคือง่ายขึ้นกว่าเดิมคือถ่ายวอล์กวีกัน ดังนั้นมันแบบบางทีแบบผมกระเซิงหน้าเฮียแล้วก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่อนข้างเรียวอ่ะ ค่อนข้าง จๆ เรียว แล้ ไปหมดแล้ว แต่แฟนคลับเธอก็ชอบความธรรมชาตินี่ ชอบ ชอบแบบ ชอบ เห็นเธอในทุกๆมุมอะไร ใช่ เงี้ย ค่ะชอบที่จะเห็นเลย แล้วเพื่อนใหญ่เธอมีแฟนปะ คือกระเทยเนี่ยจะไม่ค่อยให้เพื่อนมีแฟน เพราะว่ามันจะเฟดจากเราถูกไหม ไม่ได้ไม่เป็นจากเราหรอก ถ้าเพื่อนจะมีแฟนเพื่อนต้องเป๊ะจริง ไม่ใช่แค่เขาแล้วเราก็เป็นเหมือนกันใครจะเริ่มมีแฟนปุ๊บกระเทยรีบสืบแล้วคุณแม่หาไอจีเลยอีพัมดูเร็วคุณมีเสลอไหมยังไงมีเรื่อย มันก็ช่วยกันสแกน ช่วยกัน แล้ว สแกน สมมตินะ มีคนมาชอบเราชอบแหละ แต่อาจจะไม่ใช่ทางที่เพื่อนชอบ เราฟังเพื่อนปะ เราก็ต้องฟังเพื่อนเพราะเราอยู่กับเพื่อนเป็นหลักเลยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคนที่จะมาเป็นแฟนเราก็ต้องเข้ากับเพื่อนเราได้ด้วย ใช่ต้องเข้ากับเพื่อนเราได้ด้วยซึ่งยากนะ
มันยากนะที่แบบที่แบบว่าคนที่จะเป็นพลังมาเข้ากับฮิวหวีได้อะเออ คิดว่าใครเป็นด่านที่ยากที่สุด นี่ว่าน่าจะเป็นพี่เอิร์กกับพัมกินเพราะว่านี่เขาจะเป็นตัวสแกนช่วยกันไม่มีบวกกันหมดเลยทั้งกลุ่ม จบ สมมติมีแฟนเขาไปเที่ยวกับแบบตี 3 ตี 4เลย ซึ่งไม่เกิดขึ้นเลยเพราะแฟนหนูเรียบร้อย อ๋อเขาชอบคนเรียบร้อย ถ้าสมมติเที่ยวอย่างนี้ก็คือไม่ใช่แฟนเราอยู่แล้ว อย่างคือเพิ่งมีแฟนคนเดียวอย่างแฟนคนล่าสุดอะที่หนูยิ่งชอบชีเขาไปใหญ่คือชีไม่อะไรกับชื่อเสียงของใครอะไรยังไงเลย เรื่องของใครเรื่องมึง คือหมายถึงว่าพาไปงานแต่งพี่แอร์สตรอเบอรี่ พี่แอร์ ทั้งงานคือดาราหมดมันทางเงินปะไปแอบอยู่หลังม่านตรงเนี้ยเพื่อให้ไม่เจอใคร ไม่ชอบเขา เรายิ่งรักเขาไม่ใช่บอกอุ๊ยอีนี่รถจังอะทำไมแบบว่าไม่บ้าดาราเหมือนกันอะถ้าเป็นคนอื่นนะสตอรี่มาแล้ว แต่นี่ไม่เลยไม่อะไรกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยเรายิ่งชอบ จีแบบพิเศษเนาะไม่ค่อยเห็น แล้วทำไมถึงเกิดการเลิกลา คือมันอยู่ด้วยกันมานานแล้วหมายถึงว่ามันพอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็แยกกันไปเองอะไม่ได้มีการทะเลาะกันหรืออะไรเลยก็คือต่างคนต่างแยก เหมือน แต่ ไล ก็ ฟ์ ยัง สไตล์มันเปลี่ยน แต่ก็ต่างคนต่างคุยกันเหมือนเดิม แล้วเธอเป็นคนเฮิร์ตไหมร้องไห้ร้องอะไรอย่างเงี้ยไหม กับเรื่องอะไร เรื่องรัก เรื่องความรัก เรื่องรักจริง ๆ ก็ค่อนข้างเป็นคนเฮิร์ตแต่แค่ว่ารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาเสียใจในณวันนั้นนะที่ห่างกัน เพราะว่าทำงาน จนมีวันหนึงแบบทำงานจนเสร็จทั้งเดือนแล้วอะก็พูดกับทีมงานว่าอุ๊ยตายแล้วพรุ่งนี้ไม่มีงานร้องไห้แล้วแหละก็ร้องตรงนั้น ขอลองซะหน่อยว่ะได้ ซึ่งร้องไงหรือปะไปร้องที่คาราโอเกะอีนี่เดินมาครัวกำลังจะปิด เอาปลากระพงทอดค่ะแล้วก็ที่มันเป็นสับปะรดค่ะที่มันมีข้าวมีนะที่มันเป็นสับปะรดอยากกินข้าวผัด ชีวิต ที่ มั เป็น น ไป สับปะร ต่อ ด เขาบอกว่าเธอเป็นคนไม่ค่อยจริงจังมันจะ คือเป็น ซีรียส เป็นคนจริงจังที่ไม่ชอบความจริงจังเว้ยหมายถึงว่าเป็นคนไม่ชอบระเบียบพิธีการ ไม่อยากมีที่ลึก อย่ามาซีเรียสอย่า ป มากด ระชุมอะไรต่ออะไรก่อนเป็นขั้นตอนอย่างเงี้ยจะเป็นคนไม่ชอบถึงแบบบางคนจะบอกว่ามันมีข้อดีนะ มันเป็นระเบียบนะ เวลาทำงานง่ายไม่ง่ายคนที่ง่ายคือมึงต้องไม่ประชุมแล้วสิมึงต้องพร้อมเลยสิอันนี้คือง่าย MV เมลอนที่ผ่านมาคนในสื่อก็จะเห็นว่า MV เมลอนเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการนัดใครมาเลยนั่งอยู่กับยายเอิร์กพรุ่งนี้ถ่าย MV เมลอนนี่หว่าทำไงดีวะนัดพี่จานแล้วกันเนอะก็มันเหมือนมันจะว่างมาตอนเที่ยง แล้วไม่มีคนเต้นเหรอเขาบอกให้หนูหา20 หรือ 30 คนเนี่ยแหละ เอาแล้วยังไง ยายเอิร์กก็เลยเปิด IG เลยใครขึ้นสีเขียวอะโทรหาทุกคนยายเอิร์กช่วยวันนั้นเปิดประเด็นเลยมิวกี้แม่มิวกี้ชอบเต้นปะพี่อูนชอบเต้นลงติ๊กต็อกพี่อูนชอบเต้นแล้วพี่อูนก็มาชวนกันตอนเที่ยงคืนตี 1แล้วตื่นเช้ามาทุกคนนั่งตึงหนูว่าทำไมทุกคนตึงงงหรืออะไรวะปกติแก๊งนี้เขาจะไม่ตึงนะก็เลยมาเฉลยว่าทุกคนน้อยใจว่าทำไมถึงชวนตัวเองเป็นคนสุดท้ายชวนตอนเที่ยงคืนนี่ก็เลยตะโกนทุกคนพูดพร้อมกันว่าหนูชวนกี่โมงตี 1ก็เลยเฮกัน ทุกคนเท่าเทียมนะคะ ไม่ได้มีใครรักมินิททุกคนรักมินิทเท่ากันหมดซัพพอร์ตทีมสุดๆ ใช่ทุกคนมาซัพพอร์ตกับกระทั่งอะไรรู้ไหมชุดที่หนูใส่เต้นเพลงเมลอนชุดสีเขียวอันนั้นน่ะ ซื้อเหรอ นั่งแต่งหน้ากันอยู่ตรงนี้แหละตายต้องมีชุดอะไรดีวะ ตอนแรกเราไม่รู้ จริง ไม่ได้คิดหรอกว่าต้องใส่ ตั้งแต่มกราถึงมีนาหนูวุ่นเรื่องงานวันเกิดเพราะหนูจัดงานวันเกิดใหญ่มาก ใช่เพราะคุณ มัน ทำ ใช้ เป็น ตรงนั้น แบบ ไม่หมดแล้วอะตัดก็ไม่ทันแล้วเน้องเพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงเข้าเสร็จหาในบ้านหาชุดว่ายน้ำทุกๆแล้วชุดว่ายน้ำละ100 กว่าบาท แต่มันเป็นชุดจำนะ ชุดจำ100 กว่าบาทก็ใส่ไปเลยก็ใส่แบกไปเลย เป็นคนแบบนี้เป็นคนไม่ชอบระเบียบ แล้วเราจริงๆเป็นอย่างนี้ทั้งกลุ่มไหมหรือว่าจริงๆเรา ไม่พี่นัทเขาจะเป็นคนเป๊ะ พี่นาเขาเต็มการ พี่นัทเขาจะเป็นคนที่แบบสมมติมีงานวันนี้จะทำงานล่วงหน้า1 ปีแล้วถามอย่างนั้นสรุปยังไงนะ จะไปเที่ยวญี่ปุ่น10 ปีที่แล้วพี่นัทยังถามอยู่เลยว่าจองตั๋วหรือยังนะอยากสรุปให้ฟังหน่อยยังไงนะเขาจะเป็นคนอย่างนี้ นี่ขอถามตัวเนี้ยฮิวินมีแฟนแล้วกี่คนนะ พี่นัทมีแล้วพี่มิกมีแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่เชื่อว่าเขามีแต่เขามีเขาคบกันมานานเราอยู่ด้วยกันด้วยพี่เอิร์กนี่ไม่น่าจะมีเพราะไม่ตื่นพี่ตูนเนี่ยจะมีแฟนแต่ว่ามันจะมีเป็นรายวันจะ แล้ว มี แต่ไตร เก มา ย์ ส เข้ามาหาทุกวันละคนเลยอย่างเงี้ยส่วนหนูไม่มีเลย โอ้ย มีคัมมิ่งนะเซสคนดีๆกำลังมา หนูเลิกทำงานก่อนแล้วไปเที่ยวก่อนไหมล่ะมันจะได้มีบ้าง เที่ยวไหนอะแม่ เขาบอกว่าเวลาเธอจะมีแฟนถ้าเป็นช่วงสงกรานต์เธอบุกยับจริงไหม ก็ทั้งปีไม่เที่ยวเลย เราไปเที่ยวสงกรานต์ คืออย่างนี้เคยเป็นคนเหงื่อเยอะมากทีนี้ปุ๊บเราไปเที่ยวผับเราเกรงใจคือเราตัวเปียกมันตัวเหนียวมันเปียกแต่สงกรานต์คนไม่รู้ว่าหนูตัวเปียกไงเพราะทุกคนมันเปียกเท่ากัน เปลี่ยนเท่ากัน เราก็เลยลุยเลยส่งการไม่พักเลยนะแม่90 11 12 13ถึง18 21วันไหลเนี่ยไปหมดเข้าร่วม เพราะว่าถือแล้วว่าปีหนึ่งเนี่ยมันต้องซังที แล้วก็ซ่อม Oh my god แล้วก็ซ่อมผิวทั้งปีเลยเพราะสงกรารเละเลยแล้วก็ซ่อมอยู่อย่างนั้นกดสิวอยู่อย่างนั้นทั้งปี
อย่างเพลงเมลอนดังมาคนถามว่าไม่เห็นรับงานเลยก็มันไม่เปียกอ่ะใครอยากจ้างเอแคร์ ต้องเป็นงานเปี ต้อง ยก เปียก ต้องมีงานเปียกข้างหน้า เปียก เธอใช้ชีวิตสุดมาก ก็เลย ฉันอยากรู้ว่าเธอแบบว่าเริ่มทำงานเริ่มที่จะตั้งตัวตอนอายุเท่าไหร่เริ่มทำจริงๆนะ ตอนปี 3 เทอม 2ค่ะก็คือตอนเริ่มทำเพจซื้อปากนี่แหละ อะไรมันเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้แบบอยูดีอยากทำงานวะแล้วก็พาตัวเองมาถึงแบบ จุดเนี้ย บ้าน50 ล้าน เก่งใช่ไหม คือรอใส่ซาวแล้ว เฟรมแคบลงมาแล้วเมื่อกี้เฟรมแคบแล้ว แล้วประเด็นคือกูรู้ตามมันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไร ไม่ก็คือว่าเริ่มจากตอนป .1 พ่อหนูเสียซึ่งชีวิตไม่เคยลำบาก แล้วพ่อดันมาตุยแม่ก็ต้องแบบเงินเดือนน้อยอ่ะทีนี้ปุ๊บป .6 บ้านไฟไหม้ทั้งหลังแบบไม่เหลือเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราในฐานะที่เราเป็นเด็กอ่ะเรารู้สึกว่าเราเล่นได้หรอ เราไปกระโดดยางต่อได้หรอไม่ได้แล้วนะหมากเก็บเล่นไม่ได้แล้วนะเราต้องเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแล้วนะก็เลยทำงานได้แต่เด็กเลยตอนประถมนะทำอะไรได้ที่มันได้เงินวะประกวดอะไรที่ทำอะไรได้ตังค์เราทำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใครจ้างทำอะไรก็ทำพอเราเริ่มโตขึ้นม.ปลายปุ๊บเขาเริ่มล้างจานได้แล้วพอเราดูโตไงก็ไปล้างจานตามร้านบะหมี่อะไรเงี้ยก็ไปหมดเลยทำงานแต่เด็กเลยอะไรอย่างเงี้ยวันที่หนูไปสมัครร้านกาแฟร้านหนึ่งที่โลตัสตอนที่หนูมีบัตรประชาชนดีใจมากได้ทำงานห้างอ่ะ เราได้เข้าห้างแล้ว แล้วเป็นกาแฟที่มีเบเกิลหั่นอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรไฮโซวันที่ไปสมัครทุกคนตึงกันหมดในร้านตึงเพราะว่าผู้จัดการดุมากน้ำร้อนเท่านี้ใส่มาใส่1ช็อตเล็กเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยแบบหนูก็ทำอย่างนี้ตะกี้อย่างนี้ดุทำไม คือไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่มันเท่านั้นแหละเห็นรอยยิ้มพี่เอ๋เลยแล้วหลังจากมันน่ะคนก็เข้ามาทักหนูว่าแค่ทำได้ยังไงแบบเขากลายเป็นคนตลกไปเลยอ่ะแรกๆเขาก็ยังมีคาแรคเตอร์แบบฮาร์ปหนึ่งคือดุอยู่เตรียมของให้เรียบร้อยเราต้องส่งไปที่สาขาจือเหลียงแม่จือคืออะไรอ่ะทำไมมันเก๋ด้วยอ่ะมันจือไม่ออกมันจือเหลียงอ่ะเขาก็ขามกันทั้งร้านหนูไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนทำงานอะไรอ่ะหนูก็จะมีความสุขตลอดตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่จุดที่ปังที่สุดคือตอนทำเพจของตัวเองถูกปะ ทำเพจ จริงปะ ค่ะทำเพจคือปังเลย อ่ะเดี๋ยวจะเข้าเซสชันเล่นเกมนี้นิดนึง เอ้ย คืออินเนอร์เหมือนแบบให้เธอเป็นพี่อ้อยพี่ชอตเธอชอบเพราะจริงๆเราเธอเล่นเป็นผู้จัดการเธอคือซูซี่หรือเปล่า ซูซี่ สมมติว่าเนี่ยเป็นแบบน้องๆเด็กๆแล้วเขาจะต้องการคำปรึกษาเธอจะตอบเขาว่าอะไร สิรานีเอแคลร์ พี่มีคนมาจีบหนูหลายคน ไม่ใช่แบบมันอยู่ในตะกี้มีคนมาจีบหลายคนแต่หนูไม่รู้จะเลือกใครไม่จริงมีคนมาจีบหนูหลายคนหนูไม่รู้เลือกใครพี่ว่าหนูควรเลือกใครจากอะไรดี เป็นคนยังไงบ้างล่ะ ที่บอกว่าหลายคนหมายถึงว่าเป็นคนตรงสเปคเราไหมหรือว่าเป็นเลื่อยเปื่อยเลย มีเด็กๆคนหนึ่งมีอายุเท่ากันคนหนึ่งเป็นเพื่อนกับคนหนึ่งแล้วก็มีโตคนหนึ่งพี่ว่าอายุมันเป็นปัญหาไหม โดยปกติเราใช้ชีวิตลำบากไหมนะถ้าเราต้องอยู่กับเด็ก ก็ไม่ได้ลำบากแต่โดยปกติไม่ได้เป็นคนที่ชอบเด็ก งั้นก็ตัดได้เลยสิหนู ตัดเด็กเลย ตัดเด็กไปก่อน ตัดเด็กไป เล เลย ยเหรอ เหม็นนมโรงเรียนอาจจะเด็กเกินเหรอเด็กเกิน เอาแล้วถ้าเป็นเพื่อนกัน เราเด็กประถม แล้วเป็นเพื่อนกันล่ะแล้วถ้าเป็นเพื่อนกันล่ะพี่ ถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยจะคุยได้ง่ายกว่า แต่ว่าข้อเสียของการที่คบคนเท่ากันเนี่ยคือคนเท่ากันเนี่ยมันจะเล่นแง่กับเราได้ง่าย ทีนี้เสร็จปุ๊บผู้ใหญ่เนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แบบไหน พี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วเดี๋ยวพี่ควบคุมน้องเองน้องทำตามที่พี่บอกพออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เปิดโอกาสให้เราทำอะไรก็ได้เลย ยังรู้จักเขาไม่พอแต่เขาก็ดูนิ่ง เนี่ยเราเอาเพื่อนกันเนี่ยแหละ เราตัดพอยต์เป็น เอาเพื่อนดีกว่า เอาเพื่อนกันเนี่ยแหละเพื่อนกันเนี่ยแหละดีกว่า ดี ๆนี่เป็นข้อแรกข้อ 2มาเลยพี่ข้อ 2พี่มาเลย เราอ่ะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ป .3 แล้วเราเพิ่งรู้ตัวว่าเราอ่ะหลงรักเขาชอบเขาตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนยังไง ไม่กล้าบอกเหรอคะ ไม่กล้าบอก คือจริงๆเหล่านี้ว่าเพื่อนรู้อยู่แล้ว ว่าเราก็แอบชอบ เขาแค่ต้องการให้เราแบบว่าแกรนด์โอเพนนิ่งกับเขาว่าเราชอบเขานาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่เราเป็นผู้หญิงนะเราจะแบบเราแบบรักงวนสงวนตัว เราเป็นผู้หญิงอินเดียค่ะเราทำได้ คือสมัยเนี้ยมันหมดยุคแล้วที่แบบว่าผู้ชายต้องมาแบบบอกผู้หญิงก่อน ผู้หญิงสามารถบอกผู้ชายได้เลย หรือถ้าเป็นเราอะแล้วถ้าเป็นเราชอบใครเราบอกไหม บอกแต่เขาคิดว่าเล่นด้วยซ้ำหนูรักพี่มากเลยพี่เชื่อไหมอย่างเงี้ยเขาบอกโอ้โหน้องเอแคร์ แต่เราเป็น คือบอกแล้วถือว่าบอกแล้ว แสดงว่าถ้าใครที่คุณบอกรักในงานอีเวนต์ รัก คือเขาจะรัก จ จ ริ ริ ง งรักจริงนะเป็นพี่ชอตอีกฉบับหนึงนะมาไปอีกอันหนึงค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของคนมีแฟนแล้วค่ะ คนเป็นแฟนแล้ว พี่เอแคร์ค่ะคือหนูอะรู้สึกว่าแฟนหนูอะเที่ยวกลางคืนอาทิตย์ละ4 วันแล้วหนูไม่โอเคหนูต้องทำยังไงดีคะแล้วพอหนูห้ามเขาอะเขาก็จะถามว่าหนูงี่เง่าค่ะ ที่กลางวันมันมีอะไรน่าไปมึงละวัดทะเลป่าขึ้นเขาก็เหนื่อย ถูกไหมขนาดกระเทยไปทำบุญคิดสกุลยังไปตอนตี 2เลยต้องหาแอคทิวิตี้กลางคืนทำแล้วเขาจะไม่ไปเที่ยว แล้วหนูแต่ไม่ค่ะเวลาหนูบอกว่าหนูจะอยากไป
กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไปเขาไม่ไปกับหนูเขาบอกเขาอยากไปกับเพื่อน ก็ไปใช้เขาถ่ายรูปเยอะไงเขาก็ขี้เกียจดิลองบอกว่าดิเธอไปกับเราไหมเราตั้งช่างกล้องไปแล้ว แล้วถ้าสมมติว่ามีอีชะนีอ่ะ เออ ห้อยสายติดตามมาจากผับเหรอคะ กลับมาที่บ้าน ชนิดเดี๋ยวลาบูบูทำไมห้อยได้อะ ถ้าเธอเจอแฟนเพื่อน เออ แล้วเห็นว่าแฟนเพื่อนอยู่กับคนอื่นบอกเพื่อนทันทีปะ โอ้โหไลฟ์สดเลยเป็นตัวบอกเพื่อน เฮ้ยเลิศ ก็เลยไลฟ์สดโอ้ยเพื่อนหนูเป็นอย่างนี้ด้วยนะแก๊งหนูเป็นอย่างนี้สมมติว่าเจอแฟนเพื่อนไปกับชนีอื่น เข้าไปคุยเลยอ้าวทำอะไร อุ้ยจริงเหรอ มาเที่ยวหรอก็ทำเป็นคอนเทนต์ถ่ายติ๊กต็อกไปแต่ไม่รู้เรื่อง โคตรเลิศ แต่ว่าไม่ได้ลงนะ แต่ว่าเนียนนะ ก็เอามาให้ดูว่า คุณแม่นี่มันไปเที่ยวที่นี่กันอย่างเงี้ยถ่ายติ๊กต็อกทำเป็นถ่ายติ๊กต็อกไป แต่ว่าถ้าลงก็เลิศเนาะ เราก็เลิศกว่าแฮชแท็กโดนหลอก ใส่แฮชแท็กด้วย แฮชแท็กโดนหลอกแล้ว แล้วถ้าเธอนะเธอมีแฟน อืม แล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเพื่อนเจอแฟนเรากับผู้หญิง เพื่อน คนอื่น ไลฟ์สด หรือว่าเจอเรากับคนอื่น อืม เราเป็นคนเลิกเลยหรือเป็นคนให้อภัยได้ในหนึ่งก่อน เป็นคนต้องคุยก่อนแหละให้อภัยก่อนว่าใครเป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย โอเค สุดท้ายก็ให้อภัยเป็นคนโกรธคนน้อยมากเลยอะ จะไม่กด แม่หนูมีความรู้สึกว่าแม่มีความคาดหวังในการมีครอบครัวสูงมาก ในขณะที่หนูอะไม่มีอะคิดภาพการเป็นมีครอบครัวอย่างเงี้ยไม่ออกเลยรู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนผ่านเจเนอเรชันของแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยคบแฟนใหม่7 วันกินอะไรกันอย่างเงี้ยได้1 คลิปละมันมีเรื่องของตรงนี้ด้วย แล้วเธออยากทำอะไรอีกไหมในชีวิตเนี่ยอยากทำอะไรอีกบ้างมีฝันอีกไหมหรือตอนนี้ก็แบบมีความสุข มี แล้วเธออยากทำอะไรวะ ฝันจริง ๆ ตอนนี้เลยนะ อยากมีเวิร์กพอยต์เป็นของตัวเอง เราสามารถมีสตูเยอะๆได้แล้วแบบว่ามีรายการเยอะๆมีพิธีกรคนอื่นเข้ามาร่วมโปรเจกต์กับเรา ให้จือปากมันไม่ใช่แค่ช่อง YouTube ของกระเทยอ้วนคนหนึ่งอะให้มันดูเป็นองค์กรใหญ่มีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่อยากทำและคิดมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยแพชชั่นอ่ะดูทำได้ด้วยแล้วฉันอยากรู้แบบทุกคนมีความติดเล่น ปาวานบูดาบุกไทย โด่งเลยคนนี้เดี๋ยวทำนิดเดียวอีพัมกินบอกคะแนนนำโด่งเอาถ้ามันดีจริงๆตัวเหี้ยมัน มันจะติดเล่นติดด่าเคยโกรธกันจริงไหมไม่มีเลย ไม่ ไม่มีเลยปะ มีเล่นแรงเกิน ไม่มีรู้ว่าเล่นสนุกอืม 7 ปีไม่ทะเลาะเลยเหรอ ใช่ โคตรโหด คือทุกคนมันรู้จักกันจนแบบไม่มีเรื่องทะเลาะ มัน กัน ก็ แล้ว ไม่ได้มี อะ อะไรที่แบบคิดไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ยเนาะ น้อยใจมีไหม ถ้าในบ้านของหนูไม่เคยน้อยใจใคร คือ อะ ถ้าถามเอแคก็คือไม่มีแน่นอน ไม่ เอ เข้า แค ร่ ดู วม เป็นแบบ ดูมันชิวๆ ไม่มีใครเจอหนูด้วยซ้ำบางทีทุกคนต้องแบบว่า ไม่เจอเอ็กแคร์เลยนะจะเดือนหนึ่งแล้วนะพี่นัทจะโทรมาอย่างนี้พวกหนูอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็มาสิ แสดงว่าจริงๆก็เป็นคนมีพื้นที่ส่วนตัว เป็นคนมีพื้นที่ส่วนตัวที่ชอบความกระเลิกในพื้นที่ส่วนตัวหมายถึงว่า โอเคนี่คือพื้นที่ของเรา ถ้ามาตรงเนี้ยมาเล่นได้แต่ให้ออกไปบางทีไม่ชอบออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับความรักล่ะเธอคาดหวังอะไรไหม ทำเป็นเล่นอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากมีแฟนแหละอยากมีแฟนมาโดยตลอดแต่ว่าแค่ไม่ได้ไปเจอใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีโอกาสได้มีแล้วจะเป็นคนชอบหลุดพูดว่ารักเธอนะตลอดเว้ยเราอยากใช้คำพูดเนี้ยกับคนคนหนึ่งแล้วอะเราเลยซ้อมไว้ก่อนเป็นคนชอบซ้อมไว้ก่อน เชื่อว่าเธอจะได้ทำในสิ่งที่เธออยาก แล้วความรักเดี๋ยวเธอก็จะเข้า ใช่ มา ต้องเจอคนนั้น ขอให้เขามาแล้วทำให้เธอมีความสุขขึ้น แล้วมายังไงรูปแบบไหนอะคือเราไม่รู้ว่าจะเจอตรงไหนยังไงสักทีอะอยากมีแล้ว ฉันว่า อะ เดี๋ยวมันจะมาแบบธรรมชาติไปเถอะฉันว่าแบบว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ตามงานที่หนึ่งอยู่ก็มานั่งข้างๆแล้วคุยกันแล้วรู้สึกคลิกเงี้ยเดี๋ยวมันจะมาแบบธรรมชาติ จริงเหรอ ว้ายกูจินแล้วเนี่ยอยู่ดีๆกูจินตนาการ อ่ะท้ายสุดฝากนี้แล้วกันฉันว่าสมมุติว่าตอนเนี้ยฉันว่าเธอน่าจะเป็นไอดอลของคนเจเนอเรชันหลังเยอะ เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันเป็นก้าวแรกๆของเขาเธออยากให้กำลังใจ เรื่องไหน อะไร เรื่องงานหรือเรื่องความฝันหรือเรื่องอะไรแบบ อ๋ เนี้ อย ย้ำเสมอว่าทุกคนมันมีความฝันได้ อย่างเห็นไหมว่าไอ้แคร์ไปออกรายการจะเล่าฝันเพ้อตลอดเลย อย่างเช่นการที่เด็กสลัมคนหนึ่งจะมีบ้านแบบหรูหราอลังการได้อย่างก็เกิดความฝันเด็กสลัมนะ เราแค่ตั้งความหวังให้มันชัดมากๆอ่ะพอความหวังของเรามันชัดมากๆเราจะสามารถเดินตามทางสว่างของเราไปได้จริง ๆ ยิ่งเราเชื่อเลยว่าเราไปตรงไหนได้อ่ะอยู่มันก็จะมีโอกาสเข้ามาเอง ถ้าเรายิ่งฝันใหญ่นะเราต้องยิ่งซ้อมตัวเองเตรียมตัวเองให้มันพร้อมทุกอย่าง มันจะไม่เกิดโอกาสสำหรับหนูนะไม่เคยมีโอกาสไหนเลยที่แบบว่ารู้งี้นะน่าจะอันนี้มาก่อนอันนั้นมาก่อนไม่มี เพราะว่าพร้อมอยู่แล้ว เป็นคนพร้อมอยู่แล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวเองไว้ให้ดีละกันเพราะว่าโอกาสมันมีอยู่รอบตัวจริง ๆ แค่ว่าใครมันจะคว้าทันก่อนแค่นั้นแหละทุกวันนี้แค่ไม่ได้เป็นคนประสบความสำเร็จนะแค่เป็นคนที่คว้าทันก่อนเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ หลังจากนี้แหละจะคว้ากันให้ทันเลย ดังนั้นวันนี้เรามีหนังสือนะคะ เตรียมตัวนะน่ะเตรียมตัวแล้วนะมีหนังสือ น่ารักมากเลยว่ะ ไม่ได้เห็นด้วย พี่ก็เห็นด้วยกับคำของไอ้แคร์มากๆ เฮ้ย เธอ ทำไม อยากชวนหลิงอ้อมมาออกค่ะ ช
ช่วยพายทางนี้หน่อยดิ ถ้าหลิงออมมารายการแตกเลยนะ เตรียมตัวทำซับอินซับซีนเลยนะ นี่เห่ามา พวกความรู้สึกตอนไปเล่นเรื่องนี้นิดนึงได้ไหม เฉลยแต่รายการแรกในโลกเลยนะ ครั้งแรกก่อนอเมริกาด้วย คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีแล้ว แล้วยิ่งดาราเรายิ่งดารายุคใหม่เราจะไม่ค่อยรู้จักแล้วว่าหนูก็ไปถ่ายปุ๊บฉากนั้นเป็นโรงพยาบาล ไปถึงปุ๊บหนูตั้งแต่เด็กเป็นคนชอบผู้หญิงมากหมายถึงว่าเป็นคนชอบความเป็นผู้หญิง เสียเงินเพื่อไปดูมอเตอร์โชว์เพราะชอบดูพิตตี้จริงอันนี้คือความจริงเป็นคนชอบดูพิตตี้ชอบดูเพศหญิงมาก เดินเข้าไปในโรงพยาบาลปุ๊บเจอหลิงคนแรกยืนอยู่ใส่ชุดเหมือนเป็นชุดกราวเลยสักอย่างอุ้ยอีพิตตี้คนนี้ทำไมสวยจังวะเป็นอย่างนี้หนูเดินเพื่อไปขึ้นลิฟต์หนูมองมันอย่างเงี้ยแบบมองหญิงตลอดเวลาโคตรสวยชอบมากแล้วพอไปห้องแต่งตัวปุ๊บไปเจอออมก็นั่งแต่งหน้าอยู่ยอมทำอะไรรู้ไหมบอกกับคุณแม่แต่งหน้าหนูมีขนตาติ๊กต่องขนตาแม่เหล็กแล้วนางก็นั่งแม่เหล็กกันนั่งแต่งหน้าแล้วก็มองมันโกะจังหวะมันน่ารักจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่อ่านนะมาหนูรู้จักพี่เอแคร์ด้วยหนูติดตามพี่เอแคร์อยู่ ก็เลยมีเพื่อนคนแรกคือออมในกอง น่ารักจังน่ารักเนาะเอาแบบเห็นแล้วรู้สึก ใช่ก็เลยแบบว่าเจอไอ้ออมคนแรกก็เลยคนจะบอกว่าทำไมซูซี่กับออมมันคาแรคเตอร์มันเข้ากันเพราะว่าเป็นเพื่อนคนแรกในกองเลยแล้วต่อจากนั้นมาก็เพิ่งมารู้มาเซิร์ชทีหลังว่าใครเล่นเรื่องนี้กับเราเพราะเราไม่รู้เลยก็เจอว่าหลิงออมบอกเขาเป็นดารา เขาเป็นนางเอก เขาเป็นดารากันก็รู้ก็รู้วันนั้นอย่างเงี้ย ดี เออ โพสต์ดังเปรี้ยงป้าง มานะออมหลิงแกต้องมานะเว้ย ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะน้องดอก เราบอกไปเลยว่าคอมเมนต์ถึงเท่าไหร่แล้วจะให้หลิงออมมา อันนี้ถ้าคอมเมนต์คลิปนี้นะเกิน3คอมเมนต์เราจะเชิญหลิงออมมา เซฟทำไมมันน้อยขนาดนี้เดี๋ยวกูไปเม้นต์กันคนละอันเลยครบจบ ครบ3คอมเมนต์ แต่เอาเป็นว่าคอมเมนต์กันมาแล้วกัน โอเค ได้ฝากสุดท้ายเธอฝากฝากทุกอย่างเลย ก็ฝากติดตามนะคะ ช่องจือปากด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพจจือปาก YouTube จือปาก TikTok จือปากนะคะแล้วก็ฝากแบรนด์ Elite Care ด้วยนะคะที่การทำเองเลยนะก็มีขายทุกช่องทาง Shopee Lazada มีหมดเลยค่ะ ฝากเอแคร์ด้วยนะคะทุกคน ดีใจว่ะที่น้องประสบความสำเร็จน่ารัก ขอบ มาก คุณ เลย มา ว่ะ กเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันอีกนะจ๊ะหนูมีอะไรช่วยก็บอก ฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ โอเคไปละเจอกันเทปหน้า